ตกปลาอยู่เซิร์นนี่นะเขาเอิ้นเซิร์นเนาะ เซิร์นที่มาจากชุมแพแล้วก็สิลงไปรวมกันด้วยเพื่อนอุบลรัตน์ ครับปลาน้ำเซิร์น เป็ เป็น น20-30 โลก็สิเป็นเพื่อนอุบลรัตน์ วันทีเดียวได้เป็น20 โตครับนี่ครับปลาขาวปลากระบอก มีหลายชนิดปลาครับผม ห้วยน้ำเซิร์น บืดปลากินครับขอนแก่นบ้านเฮาบืดปลากิน มีแถวหนองเรือข้อนสารชัยภูมิน้ำเซิร์นมาจากปุ่นแต่ว่า ปุ่น ฟัง พี่น้องเอ้ย แถวหนองเรือสิลงไปอุบลรัตน์